นุกไหมต้นข้าวเหรอสนุกไงอะขาไม่ได้ปั่นเลยอะหนูก็เหนื่อยหนูยังไม่ได้ช่วยปั่นเลยนะเมื่อกี้รองเท้าหนูต้องวิ่งไปไงโอ้โหวิ่งไปเก็บรองเท้าเนี่ยนะโอ้โหลงถ่ายรูปไหม